ประสบการณ์หลอนๆที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังนั้นเป็นเรื่องของอั๋นเพื่อนผมเองครับซึ่งผมกับอั๋นนั้นเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเรียนประถมเราได้กลับมาเจอกันอีกครั้งก็ตอนที่ต่างคนต่างเรียนจบมีงานทำกันแล้วอั๋นประกอบอาชีพเป็นเซลล์ขายรถครับซึ่งผมได้เจอกับอั๋นตอนที่บังเอิญไปดูรถที่เต็นท์รถมือสองพอดีอั๋นจึงถือโอกาสแนะนำรถคันโน้นคันนี้ให้ผมไปในตัวแถมยังบอกอีกว่าเต็นท์นี้เป็นเต็นท์รถของพ่อเขาถ้าผมสนใจจริงๆเขาก็จะแถมส่วนลดให้ผมกับอั๋นเราไม่ได้เจอกันนานแต่ก็ยังคุยกันถูกคอเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนคงเพราะความชอบส่วนตัวหลายๆอย่างที่คล้ายกันวันนั้นผมกับอั๋นพูดคุยกันไปดูรถกันไปอย่างสนุกสนานจนผมไปถูกใจเข้ากับรถคันหนึ่งเป็นรถเบนซ์รุ่นเก่าทรงคลาสสิกสีขาวผมถามอั๋นเกี่ยวกับรถคันนั้นทั้งเรื่องราคาและที่มาที่ไปแต่อั๋นก็พยายามบ่ายเบี่ยงและแนะนำผมให้ไปดูรถคันอื่นๆที่ใหม่กว่ารถเบนซ์คันนั้นผมเองเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจในเรื่องของรุ่นมากนักเพราะที่ดูมากะว่าถ้ารถคันไหนถูกใจก็อยากจะเลือกคันนั้นแต่ก็นึกแปลกใจตัวเองอยู่เหมือนกันที่รู้สึกชอบรถเบนซ์รุ่นเก่าคันนั้นมากอั๋นบอกกับผมว่าให้ผมกลับไปคิดก่อนจะตัดสินใจเพราะรถเบนซ์คันที่ว่านี้ก็เก่ามากแล้วที่เอามาตั้งโชว์ขายก็เพราะเห็นว่ามันสวยดีไม่ได้คิดว่าจะขายออกจริงๆอั๋นยังบอกกับผมอีกว่าผมน่าจะเหมาะกับรถรุ่นใหม่ๆมากกว่าผมเก็บเอาคำที่อั๋นบอกไปคิดและปรึกษากับแฟนในคืนวันเดียวกับที่ไปดูรถมาแฟนผมก็ออกอาการสนใจว่ารถที่ผมอยากได้มากนั้นเป็นรถอะไรเธอถามว่าผมได้ถ่ายรูปรถมาหรือเปล่าผมเองก็ลืมไปและคิดเสียดายที่ไม่ได้ถ่ายมาเลยตัดสินใจกับแฟน2 คนว่าในวันพรุ่งนี้จะแวะไปดูรถเบนซ์คันที่ว่านั้นด้วยกันอีกครั้งหลังจากตกลงกับแฟนได้แล้วผมก็รีบโทรไปนัดอั๋นเพื่อนของผมทันทีน้ำเสียงของอั๋นนั้นดูไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่แต่ก็ยินดีที่จะให้ผมแวะไปดูรถอีกรอบและก่อนวางสายมันก็ยังพูดเชียร์ให้ผมดูรถคันอื่นที่ใหม่กว่าอีกเหมือนเดิมวันต่อมาผมและแฟนก็เดินทางไปที่เต็นท์รถกันในช่วงบ่ายๆอั๋นเองก็มารอต้อนรับผมอยู่แล้วผมบอกกับแฟนว่าจะพาเธอไปดูรถเบนซ์คันที่ว่าก่อนแล้วยังไงค่อยไปดูรถคันอื่นต่อแฟนผมเองก็ตกลงไม่ได้มีปัญหาอะไรทันทีที่แฟนผมเห็นรถเบนซ์คันที่ว่านั้นก็รู้สึกไม่ถูกชะตาอย่างแรงถึงกับต่อว่าผมว่าทำไมถึงได้มาชอบของเก่าๆแบบนี้ในตอนนั้นแฟนของผมมีท่าทางไม่พอใจอย่างมากจนถึงขั้นเดินหนีไปดูรถคันอื่นแต่ผมนั้นกลับยิ่งรู้สึกชอบและถูกใจรถคันนั้นมากกว่าเก่าแต่ด้วยความที่กลัวว่าแฟนจะโกรธผมจึงต้องเดินตามเธอไปและไปดูรถคันอื่นๆที่เธอชอบมีรถรุ่นใหม่มือสองสวยๆอยู่ 2-3 คันที่แฟนผมชอบและผมเองก็ไม่ได้รู้สึกชอบอะไรแต่ก็ยังอยู่ในช่วงที่ตัดสินใจอยู่อั๋นเองก็แนะนำกับผมว่าให้ลองคิดดูดีๆก่อนแล้วถ้าอยากได้จริงๆก็ค่อยมาคุยกันแต่ก็ปิดท้ายด้วยการเชียร์ให้ผมเลือกดูรถรุ่นใหม่ๆทุกครั้งในทีแรกผมก็คิดแค่ว่าอั๋นนั้นต้องการจะขายรถรุ่นที่แพงกว่าให้กับผมแต่มันไม่ใช่อย่างนั้นเลยมันเป็นเพราะว่าอั๋นหวังดีกับผมต่างหากหลังจากที่ไปดูรถกับแฟนได้อาทิตย์กว่าๆอั๋นก็โทรมาคุยกับผมถึงเรื่องรถว่าตัดสินใจได้หรือยังผมเองที่ยังลังเลใจอยู่ก็ถามถึงรถเบนซ์รุ่นเก่าทรงคลาสสิกที่ว่านั้นอีกครั้งคราวนี้อั๋นเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยปากนัดผมทานข้าวแต่ก็กำชับกับผมว่าให้ผมมาแค่คนเดียวผมตกปากรับคำไปเพราะไม่ได้คิดอะไรมากคิดแค่ว่าอั๋นคงอยากทานข้าวกันตามประสาเพื่อนๆเย็นวันนั้นผมจึงไปเจออั๋นที่ร้านอาหารผมกับอั๋นสั่งอาหารมาไม่มากโดยมีเบียร์เป็นเครื่องดื่มเราพูดคุยกันเรื่องทั่วไปอยู่สักพักก่อนที่ผมจะวกเข้าเรื่องรถอีกครั้งอั๋นก็ยังยืนยันคำเดิมกับผมว่า
รถเบนซ์คันนั้นเป็นรุ่นที่เก่ามากแล้วไม่คุ้มที่คนหนุ่มอย่างผมจะซื้อเอาไว้ขับไปไหนมาไหนผมฟังที่อั๋นบอกก็คงจะจริงเพราะผมอายุเพียง30ต้นๆเท่านั้นรถเบนซ์รุ่นเก่าอาจจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่แต่ผมก็ยังรู้สึกติดใจรถคันนั้นอยู่ดีผมคิดอะไรเพลินๆในหัวตามที่อั๋นพูดไปด้วยและคิดขึ้นได้ว่าตอนที่ผมถามอั๋นถึงที่มาของรถคันนั้นอั๋นยังไม่ได้ตอบผมเลยอั๋นนิ่งเงียบไปแป๊บหนึ่งก่อนจะบอกกับผมว่ารถเบนซ์คันนั้นเป็นรถมือ3แล้วเป็นรถที่มีเจ้าของเป็นผู้หญิงม่ายและเธอก็ได้ตายไปแล้วด้วยผมได้ยินอย่างนั้นแล้วก็ตกใจอยู่พอสมควรแต่ก็มีความสงสัยมากกว่าว่าทำไมอั๋นถึงได้รู้ลึกขนาดนั้นอั๋นบอกกับผมว่าผมไม่ใช่คนเดียวที่ถูกใจและอยากจะได้รถคันนี้อย่างที่เขาเคยบอกกับผมว่ารถคันนี้ตั้งใจจะเอาไว้โชว์ดึงดูดลูกค้าเท่านั้นไม่ได้คิดจะขายจริงๆและลูกค้าส่วนใหญ่ที่ถูกใจรถคันนี้ก็จะเป็นผู้ชายทั้งหมดรถมือ3คนนี้เป็นรถมีอาถรรพ์พอได้ฟังอั๋นเล่ามาถึงตรงนี้ผมก็รู้สึกขนลุกขึ้นมานิดหน่อยก่อนจะขยันขยอให้อั๋นเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังในทีแรกอั๋นก็ลังเลใจอยู่สักพักและบอกกับผมก่อนเล่าว่าหวังว่าเรื่องที่กูจะเล่าจะทำให้มึงเปลี่ยนใจไม่อยากซื้อรถคันนี้นะอั๋นได้เล่าให้ผมฟังว่ารถเบนซ์คันนั้นมาจอดอยู่ที่เต็นท์ของพ่อตั้งแต่สมัยที่อั๋นยังเรียนมหาวิทยาลัยอยู่และช่วงที่พ่อของเขาขอให้อั๋นมาลองเรียนรู้งานก่อนจะเรียนจบคือมาช่วยคอยให้คำแนะนำลูกค้าพาลูกค้าไปทำเอกสารคอยดูแลความเรียบร้อยต่างๆแทนพ่ออั๋นก็ต้องเคลียร์เอกสารและกลับบ้านค่ำอยู่บ่อยๆคืนนั้นเป็นคืนที่อั๋นต้องอยู่เคลียร์เอกสารจนดึกเพราะมีลูกค้าเข้ามาจองและทำสัญญาซื้อขายกันหลายรายถือเป็นวันที่โชคดีวันหนึ่งของเต็นท์รถที่นี่เพราะอย่างมากวันละ 1-2 คันก็ดีมากแล้วอั๋นทำงานอยู่จนถึง4 ทุ่มกว่าก็ตัดสินใจกลับเพราะวันต่อไปมีเรียนในช่วงสายเขาปิดไฟที่สำนักงานเดินสำรวจเต็นท์รถอีกนิดหน่อยก็ปรากฏเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ที่ข้างๆรถคันนั้นคุณครับเต็นท์ปิดแล้วนะครับถ้าจะมาดูให้มาดูใหม่วันพรุ่งนี้นะครับพูดจบคนที่จ้างมาเฝ้าเต็นท์อยู่ทุกคืนก็เดินเข้ามาทักอั๋นน้องอั๋นคุยกับใครเหรอครับอั๋นก็หันไปเพื่อจะชี้ให้คนเฝ้าเต็นท์ดูแต่ก็ไม่เห็นผู้หญิงคนนั้นแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรต่อและกลับออกมาด้วยความสงสัยหลังจากนั้นอั๋นก็ได้เจอกับผู้หญิงคนเดิมมายืนข้างรถคันนั้นอีกครั้งแต่คราวนี้อั๋นเริ่มแน่ใจแล้วว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะไม่ใช่คนอั๋นจึงพยายามทำเป็นไม่สนใจและตัดสินใจรีบเดินไปที่รถของตัวเองที่จอดอยู่ด้านหลังเต็นท์ให้เร็วที่สุดจะรีบไปไหนรู้นะว่าเห็นไม่คิดจะทักกันเหมือนทุกทีเหรอเสียงลากยาวที่คล้ายกับผู้หญิงนั้นทำเอาอั๋นวิ่งกระเจิงทิ้งข้าวของในมือแล้วไขกุญแจขึ้นรถตัวเองด้วยความรวดเร็วอั๋นไม่กล้ากลับไปที่เต็นท์อีกเป็นอาทิตย์จนถูกพ่อเขาบังคับว่าจะตัดเงินถึงได้ยอมกลับไปทำงานที่เต็นท์อีกคราวนี้อั๋นเลยบอกกับตัวเองว่าจะไม่ยอมกลับดึกอีกแล้วหากมีงานค้างก็จะเอากลับไปทำที่บ้านแต่พอได้เจอกับคนเฝ้าเต็นท์อั๋นก็ได้ลองถามและเล่าสิ่งที่เห็นให้ฟังคนเฝ้าเต็นท์ก็หัวเราะให้และบอกว่าคนทำงานที่เต็นท์นี้เขาก็รู้กันหมดนั่นยิ่งสร้างความประหลาดใจให้กับอั๋นไม่น้อยเพราะแม้แต่พ่อของเขาก็รู้เรื่องแต่ไม่ยอมเล่าให้เขาฟังคนเฝ้าเต็นท์รถบอกว่าผู้หญิงที่มายืนข้างรถคันนั้นถ้าดูดีๆจะเห็นว่ามีลักษณะไม่ซ้ำกันเขาเจอกันจนชินหมดแล้วเพราะเธอไม่ได้มาทำร้ายอะไรต่างคนต่างอยู่ในตอนนั้นอั๋นเองก็พยายามทำใจให้ชินเหมือนกับคนที่นี่บ้างแต่คงเพราะยังไม่รู้ความจริง
ก็เลยยังโดนหลอกอยู่บ่อยครั้งมีอยู่ครั้งหนึ่งที่โดนหลอกจนถึงขั้นฉี่ราดเพราะเธอมาหลอกแบบแลบลิ้นปลิ้นตาใส่ใบหน้าเละเทะเน่าเฟะทำให้อั๋นถึงกับจับไข้นอนสมไปเป็นอาทิตย์ผมฟังมาถึงตรงนี้ก็นึกขำในสิ่งที่อั๋นเล่าอยู่บ้างแต่เรื่องราวที่อั๋นเล่าต่อไปนั้นอารมณ์ขันของผมในตอนนั้นก็หายไปทันทีหลังจากที่อั๋นโดนหลอกอยู่บ่อยครั้งและยังไม่รู้สึกชินเขาก็ตัดสินใจคุยกับพ่อและบอกว่าจะไม่ขอไปทำงานที่เต็นท์รถอีกแล้วพ่อของอั๋นถึงกับเอ่ยปากขอร้องพร้อมกับบอกว่าจะเพิ่มเงินเดือนให้ตอนนั้นเขาก็เห็นว่าเงินสำคัญก็เลยยอมกลับมาทำอีกแต่คราวนี้ก็พกเครื่องรางของดีมาไว้กับตัวกันโดนหลอกจนฉี่ราดเหมือนคราวที่แล้วและก็เป็นวันที่อั๋นทำงานดึกเหมือนเช่นเคยแต่คราวนี้กลับไม่เห็นใครหรือผู้หญิงที่รถคันนั้นอีกคนเฝ้าเต็นท์รถก็เดินมาทักทายตามประสาเพราะอยู่คนเดียวที่เต็นท์รถทุกวันก็คงจะมีอาการเหงาๆอยู่บ้างน้องอั๋นอยากรู้เรื่องรถคันนั้นไหมล่ะเดี๋ยวลุงจะเล่าให้ฟังนั่นเป็นคำพูดเชื้อเชิญเพื่อหลอกล่อให้อั๋นนั่งอยู่เป็นเพื่อนและถึงแม้อั๋นจะรู้อย่างนั้นแต่ความสงสัยและความอยากรู้อยากเห็นก็ชนะทุกสิ่งอั๋นจึงตัดสินใจนั่งลงฟังเรื่องเล่าที่ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงของคนเฝ้าเต็นท์รถเบนซ์คันเก่าที่ว่านั้นเป็นรถที่เสียค้าทองคนหนึ่งซื้อให้กับเมียของเขาซึ่งเป็นรถคันแรกในชีวิตของผู้หญิงคนนั้นเลยก็ว่าได้เสียค้าทองคนนั้นก็เป็นเพื่อนกับพ่อของอั๋นซึ่งอั๋นนั้นไม่เคยรู้จักเพราะเสียคนนั้นได้เสียไปแล้วคนเฝ้าเต็นท์เล่าให้ฟังต่ออีกว่าเสียคนนั้นก็ตายอยู่ในรถคันนั้นนั่นแหละเพราะเมียของแกหึงหวงและยอมไม่ได้ที่จะให้เสียมีบ้านเล็กบ้านน้อยจึงตัดสินใจทำอะไรลงไปด้วยความโกรธเพราะเธอได้รู้ว่าเสียเอารถของตัวเองออกไปรับผู้หญิงคนอื่นก็เลยหลอกเสียให้ไปนั่งรถเล่นด้วยกันก่อนจะจอดรถที่ข้างทางแล้วเอามีดแทงเสียตายคาเบาะข้างๆแบบไม่ยั้งหลังจากนั้นก็ขับรถกลับมาที่บ้านพอลูกชายมาเห็นเข้าเธอก็เอามีดขู่ห้ามไม่ให้ใครเข้าใกล้รถจนสุดท้ายก็ต้องเรียกตำรวจมาเกลี้ยกล่อมแต่ก็ไม่สำเร็จและลงเอยด้วยการฆ่าตัวตายตามสามีของตัวเองไปที่ภายในรถนั่นและที่รถมาอยู่ที่เต็นท์ของพ่ออั๋นได้ก็เพราะลูกของเพื่อนนั้นขอให้รับซื้อเอาไว้เพราะเอาไว้ที่บ้านไม่ได้คนที่บ้านก็โดนหลอกกันหมดพ่อของอั๋นจึงรับรถมาทำใหม่ให้พระมาเจิมและลองขายดูปรากฏว่าก็มีคนมาซื้อไปจริงๆแต่ก็ลงท้ายด้วยแบบเดิมก็คือขอให้ทางเต็นท์รับรถคืนเพราะว่าทนผีหลอกไม่ไหวพ่อของอั๋นก็ยังไม่ยอมแพ้เพราะตอนนั้นรถรุ่นนี้ก็ยังขายได้ในราคาดีอยู่จึงยอมรับซื้อคืนมาและจัดการทำรถใหม่อีกครั้งเปลี่ยนจากสีดำเป็นสีขาวเปลี่ยนเบาะใหม่และนิมนต์พระมาเจิมอีกครั้งรอบนี้ถึงจะรอนานหน่อยแต่ก็มีคนมาขอซื้อไปรถคันนี้หายไปนานอยู่ 2-3 ปีก็มีคนที่ไม่ใช่คนที่ซื้อไปก่อนหน้านี้กลับมาขายให้พอถามถึงเหตุผลเขาก็บอกแต่ว่าขอขายคืนทางเต็นท์จะรับซื้อเท่าไหร่ก็เอาแต่ไม่ขอเอาไว้ที่บ้านอีกแล้วทางพ่อของอั๋นเองก็ยอมรับซื้อคืนแต่ก็แปลกใจอยู่ที่เอาไปใช้ได้ตั้ง 2-3 ปีกว่าจะเอามาคืนและเมื่อรับรถกลับมาอีกครั้งก็ถึงคราวที่ต้องทำรถใหม่อีกรอบคราวนี้เหมือนสภาพรถจะแย่ลงกว่าเดิมเพราะตอนที่ทำความสะอาดนั้นเจอทั้งเศษเล็บเศษผมติดอยู่ตามซอกเบาะลึกข้างในจนพ่อของอั๋นนั้นต้องยอมล้มเลิกความตั้งใจที่จะขายรถคันนี้แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปทิ้งไว้ที่ไหนประกอบกับเห็นว่ารถนั้นเป็นรถรุ่นคลาสสิกจึงได้ตัดสินใจทำความสะอาดและเอามาตั้งโชว์ไว้เมื่อมีหลายคนมาถามเพื่อขอซื้อพ่อของอั๋นก็ไม่ขายจนมาถึงรุ่นของอั๋นเองอั๋นก็ตัดสินใจที่จะไม่ขายและกะจะโชว์รถเอาไว้ดึงดูดลูกค้าเท่านั้น
จนกระทั่งเป็นผมที่มาถามเพราะอยากได้ อันเองก็อยากจะรักษาน้ำใจเพื่อนจึงพยายามโน้มน้าวผมสารพัดเพื่อจะให้ผมเปลี่ยนใจฟังเรื่องที่อันเล่ามาจนถึงตอนท้ายผมก็ถึงกับอิ่มข้าวและทานอะไรไม่ลงไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าตัวเองตัดสินใจขอซื้อรถคันนี้ไปจริงๆจะเป็นอย่างไรซึ่งพอนึกถึงสภาพรถที่เคยมีเลือดอาบเบาะหรือกระเซ็นสาดไปทั่วรถผมก็ขนลุกไปหมดแล้วหลังจากนั้นผมจึงเปลี่ยนใจไม่อยากได้รถเบนซ์รุ่นเก่าทรงคลาสสิกคันนั้นอีกแล้วและเลือกซื้อรถที่แฟนผมถูกใจแทนถึงทุกวันนี้ที่ผมไปเยี่ยมอันที่เต็นท์รถก็ยังคงเห็นรถคันนั้นจอดอยู่ที่เดิมมีหลายคนที่มองดูอย่างสนใจและผมเชื่อว่าคงมีใครอีกหลายคนที่เป็นนักสะสมคิดอยากจะซื้อมันไปเก็บเอาไว้ยังไงก็ควรจะดูให้ดีก่อนนะครับเพราะไม่แน่รถเก่าคลาสสิกที่คุณอยากจะซื้ออยู่ในตอนนี้อาจจะเป็นรถคันที่ผมพูดถึงอยู่ก็ได้